สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำคุกกี้ที่ทุกคนทำได้ง่ายๆแต่อร่อยมากๆคุกกี้ที่ว่านี้ก็คือ Almond Twill ลักษณะเด่นของคุกกี้อยู่ที่ความบางกรอบและความหอมมันเคี้ยวเพลินจากถั่วอัลมอนด์จะทานเปล่าๆก็อร่อยหรือจะทานกับชากาแฟก็ลงตัวดีมากๆและก่อนที่เราจะไปชมวิธีการทำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่องของเราขอบคุณค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเทไข่ขาวนะคะ เทไข่ขาวลงไปในชามผสมตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนให้ไข่ขาวกับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันดี คนจนน้ำตาลไอซิ่งละลายดี ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที จากนั้นร่อนแป้งลงในส่วนผสม ถ้าเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตก็ให้ร่อนแป้งกับผงโกโก้ตอนนี้เลยนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีด้วยตะกร้อมือ เติมวานิลลาสกัด ตามด้วยเนยละลาย ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกครั้ง จากนั้นใช้ไม้พายยางปาดส่วนผสมที่ติดบนชามด้านข้างให้หมด ส่วนผสมที่ได้จะมีความข้นเหลวประมาณนี้นะคะ ตักส่วนผสมคุกกี้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วเทลงบนถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบ ใช้ช้อนเกลี่ยส่วนผสมคุกกี้ให้แผ่ออกเป็นวงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ8เซนติเมตรและความหนาประมาณ3มิลลิเมตรขอบของคุกกี้นั้นให้หนานิดนึงได้เพราะว่าเวลาอบแล้วจะเป็นส่วนที่บางที่สุดและแตกง่ายที่สุดทำเหมือนกันสำหรับส่วนผสมของช็อกโกแลตคุกกี้สูตรนี้1สูตรจะทำออกมาได้คุกกี้ประมาณ 12-14 ชิ้นนะคะเมื่อเกลี่ยส่วนผสมคุกกี้ลงบนถาดเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วก็โรยอัลมอนด์สไลซ์ได้เลยจะโรยมากโรยน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะสำหรับคุกกี้รสช็อกโกแลตก็เหมือนกันนะคะโรยอัลมอนด์ให้ทั่วแผ่นเมื่อโรยอัลมอนด์ครบทุกแผ่นแล้วก็เตรียมนำถาดเข้าเตาอบได้เลยอบคุกกี้ที่อุณหภูมิ140องศาประมาณ15นาทีเตาอบแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้สังเกตดูที่สีของคุกกี้นะคะคุกกี้ที่อบเสร็จจะมีสีทองสวยนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยพอคุกกี้เริ่มเย็นนะคะให้ใช้ไม้พายที่เป็นสเตนเลสหรือว่ามีดบางๆเนี่ยแซะคุกกี้ออกค่อยๆแซะเบาๆนะคะเพราะว่าขอบของคุกกี้นั้นกรอบและบางมากถ้าเราทำแรงไปเนี่ยคุกกี้จะแตกได้และแล้วคุณก็จะได้คุกกี้อัลมอนด์ที่บางกรอบหอมมันเคี้ยวเพลินรับรองว่าคุกกี้อัลมอนด์ทวิลจะเป็นของโปรดของคนที่ชื่นชอบอัลมอนด์อย่างแน่นอนใครทำคุกกี้นี้แล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะขอให้ทุกคนสนุกกับการทำและอร่อยกับการทานพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมค่ะ Thank you for watching our video. We hope you will enjoy this recipe as much as we do. Give us a like and subscribe Cook, Bake and Enjoy channel for more recipes.